สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันทางช่องชมพู่แฮนดี้คราฟอีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะชวนมาถักโครเชต์กระเป๋าใส่มือถือ ถักด้วยวิธีที่ง่ายๆ มือใหม่ก็ฝึกถักได้ มาถักตามทีละขั้นตอนทีละสเต็ปกันเลยนะคะ อุปกรณ์วันนี้จะใช้ไหมพรมอินโดซิลสีพลายเพื่อนๆก็เลือกไหมพรมสีที่เพื่อนๆชอบมาได้เลยนะคะส่วนเข็มจะเลือกใช้เข็มทิวลิปสีทองเบอร์4ในการถักลายนะคะนอกจากนี้อุปกรณ์ก็จะมีกระดุมและกรรไกรนะคะเรามาเริ่มต้นถักกันเลยค่ะให้ทำตามทีละขั้นตอนตามคลิปได้เลยนะคะเริ่มต้นให้ทำปมสำหรับถักโซ่ขึ้นมาจากนั้นให้ถักโซ่ขึ้นมาตามขนาดด้านความยาวของตัวมือถือนะคะสามารถปรับไซส์ได้ตามที่เราต้องการไม่ต้องซีเรียสเรื่องจำนวนโซ่นะคะชิ้นนี้แม่แต่ถัก35โซ่ค่ะจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็ถักตามคลิปได้เลยนะคะ จ
ยบร้อยแล้วค่ะกระเป๋าถักโครเชต์สำหรับใส่มือถือของเราค่ะแต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถถักตามกันได้นะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้แม่แต่ด้วยนะคะและอย่าลืมฝากกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ